สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเลือกใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมกับต้นไม้แต่ละประเภทพร้อมทั้งบอกส่วนผสมที่สำคัญเพื่อให้ต้นไม้ของคุณเติบโตอย่างแข็งแรงและสวยงามค่ะสำหรับต้นไม้ดอกเราควรใช้ปุ๋ยสูตร10-30-20หรือ15-30-15ส่วนผสมที่สำคัญคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมโดยไนโตรเจนช่วยในการเจริญเติบโตของใบและลำต้นฟอสฟอรัสช่วยในการออกดอกและการเจริญเติบโตของรากและโพแทสเซียมช่วยเสริมความแข็งแรงของต้นไม้วิธีใช้คือใส่ปุ๋ยทุก 4-6 สัปดาห์ในช่วงที่ต้นไม้ออกดอกโดยการใส่รอบโคนต้นไม้และรดน้ำให้ชุ่มค่ะสำหรับต้นไม้ผลเราควรใช้ปุ๋ยสูตร8-3-9หรือ10-10ส่วนผสมที่สำคัญคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมโดยไนโตรเจนช่วยในการเจริญเติบโตของใบและลำต้นฟอสฟอรัสช่วยในการออกผลและการเจริญเติบโตของรากโพแทสเซียมช่วยเสริมความแข็งแรงของต้นไม้และเพิ่มคุณภาพของผลไม้วิธีใช้คือใส่ปุ๋ยทุก 2-3 เดือนโดยเฉพาะช่วงก่อนออกผลและหลังเก็บเกี่ยวผลเพื่อช่วยให้ต้นไม้มีพลังงานสำหรับการฟื้นตัวค่ะสำหรับต้นไม้ใบเราควรใช้ปุ๋ยสูตร20-10-10หรือ30-10ส่วนผสมที่สำคัญคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมโดยไนโตรเจนช่วยในการเจริญเติบโตของใบและลำต้นฟอสฟอรัสช่วยในการเจริญเติบโตของรากและโพแทสเซียมช่วยเสริมความแข็งแรงของต้นไม้วิธีใช้คือใส่ปุ๋ยทุก 4-6 สัปดาห์โดยการใส่รอบโคนต้นไม้และรดน้ำให้ชุ่มค่ะสำหรับต้นไม้ประดับเราควรใช้ปุ๋ยสูตร10-10หรือ14-14-14ส่วนผสมที่สำคัญคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมโดยไนโตรเจนช่วยในการเจริญเติบโตของใบและลำต้นฟอสฟอรัสช่วยในการออกดอกและการเจริญเติบโตของรากและโพแทสเซียมช่วยเสริมความแข็งแรงของต้นไม้วิธีใช้คือใส่ปุ๋ยทุก 2-3 เดือนโดยการใส่รอบโคนต้นไม้แล้วรดน้ำให้ชุ่มค่ะสำหรับต้นไม้ใหญ่เราควรใช้ปุ๋ยสูตร15-5-20หรือ15-15ส่วนผสมที่สำคัญคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมโดยไนโตรเจนช่วยในการเจริญเติบโตของใบและลำต้นฟอสฟอรัสช่วยในการเจริญเติบโตของรากและโพแทสเซียมช่วยเสริมความแข็งแรงของต้นไม้วิธีใช้คือใส่ปุ๋ยทุก 6 เดือนโดยการใส่รอบโคนต้นไม้แล้วรดน้ำให้ชุ่มข้อควรระวังใช้ปุ๋ยในปริมาณที่เหมาะสมการใช้ปุ๋ยเกินปริมาณที่พืชต้องการอาจทำให้พืชได้รับสารอาหารเกินและเกิดความเสียหายการใช้ปุ๋ยน้อยเกินไปอาจทำให้พืชไม่ได้รับสารอาหารเพียงพอและเติบโตไม่เต็มที่ระมัดระวังการใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีมีสารเคมีที่สามารถทำลายสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตอื่นๆหากใช้ในปริมาณที่มากเกินไปควรใช้ปุ๋ยเคมีอย่างระมัดระวังและควรปฏิบัติตามคำแนะนำการใช้ระมัดระวังการเก็บรักษาปุ๋ยควรเก็บปุ๋ยในที่ที่เหมาะสมเช่นในที่แห้งและเย็นห่างจากแสงแดดและความชื้นเพื่อรักษาคุณภาพของปุ๋ยและป้องกันการเกิดอันตรายการป้องกันการแพร่กระจายของปุ๋ยควรหลีกเลี่ยงการใช้ปุ๋ยใกล้แหล่งน้ำหรือที่ที่มีความเสี่ยงในการแพร่กระจายไปยังพื้นที่อื่นๆเพื่อป้องกันการปนเปื้อนในแหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อมปฏิบัติตามคำแนะนำบนบรรจุภัณฑ์ก่อนใช้ปุ๋ยทุกครั้งควรอ่านและปฏิบัติตามคำแนะนำบนบรรจุภัณฑ์อย่างเคร่งครัดเพื่อให้มั่นใจว่าการใช้ปุ๋ยจะมีประสิทธิภาพและปลอดภัยการเลือกใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมสำหรับต้นไม้แต่ละประเภทจะช่วยให้ต้นไม้ของคุณเติบโตอย่างแข็งแรงและสวยงามค่ะอย่าลืมปรับปริมาณการใช้ปุ๋ยให้เหมาะสมกับสภาพดินและสภาพแวดล้อมนะคะ